คุ้มที่จะพาความรักมาแทนความเหงาสรุปก็คือแกยังไม่ได้บอกความจริงครอบครัวเขาแกจะว่าฉันเป็นพวกลวงโลกอะไรก็ตามแต่ใจแกนะแต่ฟ้ารู้ดินรู้ว่าฉันหมายมั่นปั้นมือแค่ไหนบิวแล้วบิวอีกเธอดูดิเดี๋ยวเรื่องมันจะลงลึกไปอีกนะเพื่อน แล้วแกกับคุณทันน่ะก็จะยิ่งห่างกันขึ้นเรื่อยๆจะพูดเพื่อแล้วยิ่งตอนเนี้ยตอนนี้ทำไมยังไงแกพูดดิพูดเพื่อโอ้ยพูดเถอะนะแกไปรู้อะไรมาก็ที่งานศพอะยายเคที่อะไรนั่นน่ะก็ติดคุณทันคือถ้าสิงได้มันสิงไปแล้วคงไม่มีอะไรหรอกมั้งคือตอนเนี้ยคุณทันเขากำลังหม่นหมองหดหู่อ่อนไหวอ่อนแอแกคิดว่ามันจะมีช่วงเวลาไหนที่สะกดผู้ชายได้ดีกว่าช่วงเวลานี้ปะล่ะพอดีเลยค่ะคุณเคที่บอกให้เข้ามาได้เลยครับอ๋อค่ะเชิญค่ะนี่เป็นรูทที่ผมวางไว้ส่งสินค้าเดือนนี้ของคุณเคที่นะครับตอนนี้เราจะกลับมาใช้ขนส่งทางทะเลเหมือนเดิมเพราะว่าโรคระบาดเริ่มซาแล้วหลายประเทศเขาไม่ได้คุมเข้มเหมือนเมื่อก่อนผมเลยมองว่ามันจะประหยัดกว่าแล้วก็เร็วกว่าครับเคที่ว่าเราอย่าเพิ่งคุยเรื่องงานกันตอนนี้ดีกว่าค่ะคุณดูเหมือนยังไม่ได้นอนเลยผมนอนมาแล้วครับเต็มอิ่มเลยเต็มอิ่มเลยเหรอคะแสดงว่าคุณน่าจะเป็นคนทานน้อยนะคะเนี่ยครับขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับรับได้นะคะไม่เป็นไรไม่ดีหรอกครับผมทำงานอยู่ดูคุณนี่สนิทกับว่าที่พี่สะใภ้อยู่นะคะก็มีคุยบ้างนิดหน่อยนะครับหยุดเลยแกมันไม่งามเดี๋ยวเขาว่างเขาโทรกลับมาเองเขาอาจจะไม่ได้ยินเนาะอุ้ยนี่จะโทรไปในฐานะอะไรฮัลโหลนี่พี่สะใภ้เองนะนี่เหรออันที่จริงเรื่องงานของเราเนี่ยไว้จัดการเรื่องป้าคุณเสร็จค่อยว่ากันก็ได้นะคะเรื่องนั้นมันคนละส่วนกันนะครับแล้วผมก็ไม่อยากให้บริษัทของป้าต้องเสียชื่อที่ผิดนัดลูกค้าครับเคที่อยากได้ CEO แบบนี้มาทำงานด้วยจังเลยค่ะคุณเคที่สู้เงินเดือนผมไม่ไหวแล้วครับเหรอคะจริงๆแล้วไอ้ทันเนี่ยมันไม่ได้มีเงินเดือนหรอกขนาดป้าให้หุ้นมันนะมันยังไม่เอาเลยทุกวันนี้มันก็แค่กินแค่ใช้ในกรงสีแค่นั้นแหละไล่มันออกจากบ้านไปมันก็อดตายครับจริงเหรอคะอีกอย่างผมเป็นคนซื่อสัตย์กับองค์กรนะครับงั้นถ้าไม่จ้างแต่ว่าเป็นการร่วมหุ้นกันเปิดอีกบริษัทหนึ่งให้เป็นของคุณเองคุณสนใจไหมคะไหนๆป้าคุณก็ไม่อยู่แล้วด้วยผมเป็นพวกสุขนิยมซะด้วยสิครับถ้าเกิดทำงาน2 บริษัทพร้อมกันเนี่ยแย่เลยครับตัวมันเองก็รู้ว่าบริษัทป้าตอนนี้ขาดทุนขนาดไหนมันก็ยังดื้อจะทำตามความฝันป้าอยู่ได้ผมไม่ได้จะพูดให้ผมดูดีกว่ามันนะแต่ผมไม่เคยเอา2 ตัวเลขนี้มาเกี่ยวข้องกันเลยผมถึงได้แยกตัวออกมาเปิดบริษัทเองบริหารเองไงจดทะเบียนเป็นของตัวเองมันสบายใจกว่าครับไอ้ทานมันคิดไม่ได้ผมก็ไม่อยากคุยกับมันหรอกแต่ว่าเขาอาจจะมีเหตุผลของเขาก็ได้นะอีกอย่างถึงป้าเขาไม่อยู่แล้วแต่ม้ายังอยู่นะครับผมเชื่อว่าป้าคงอยากให้ผมดูแลบริษัทแล้วก็ดูแลม้านะครับ ผมอยากให้คุณเนี่ยแกล้งทำเป็นดักมัน
ทำเป็นสนใจมันปั่นหัวมัน มองมันเหมือนที่คุณเคยมองผม แล้วก็สอนให้มันรู้จักกับคำว่าผิดหวัง ทั้งในเรื่องงาน แล้วก็เรื่องของมีนา ให้มันไม่ลืมว่ามันก็แค่ไอ้กระจอกที่ถูกเก็บมาเลี้ยง ให้มันได้รู้ว่าใครกันแน่ ที่เป็นจ่าฝูง เดี๋ยว วันก่อนตุ๊กแกร้อง วันนี้จิ้งจอกทักอีก โอ๊ย อะไรเนี่ย คงไม่มีอะไรหรอกนะมีนา ซอทำอะไรอ่ะ พับผ้าอยู่ไม่เห็นเหรอ เฮียนี่ก็อีกคนนึงเป็นอะไรก็ไม่ยอมบอก ใช่ ถ้าบอกก่อนก็ไม่รู้สักก็ ไม่รู้จะให้ใครใส่อะ ไม่ไหวเลย แบบเนี้ยต้องตามไปด่านชาติหน้าเลยเนี่ย ไม่ต้องหรอก เดี๋ยวฉันตามไปจัดการเอง ไม่เอานะซออยู่ซ้อมด่ากับฉันไปก่อนนะซอต้องซ้อมด่ากับฉันไปอีกนานๆนะ ให้นานแค่ไหนอะฉันต้องรออีกนานแค่ไหนอะแค่นี้ฉันก็คิดถึงเขาจะแย่แล้วอะ ฉันก็คิดถึงเฮียเหมือนกัน อย่างน้อยอะเราก็มีอะไรเหมือนกันอย่างหนึ่งแล้วนะ ก็ยังดีนะ ที่อาทิตย์ก็มีแฟนเป็นตัวเป็นตนนะอีกหน่อยพอเขาแต่งงานกับมีนา ฉันก็จะมีร้าน แล้วบ้านก็จะมีเงียบ แล้ว ฉันจะคิดถึงป้าคนหน่อยลงใช่ไหม โอ้ซอ เดี๋ยวเสร็จภาระทางนี้แล้ว ผมจะขึ้นไปนวดเท้าให้ป้าข้างบนนะครับ เรื่องบางเรื่องเนี่ย มันเสียสละมากกว่านะ ถ้าเราไม่พูดออกไป คงที่จะพาความรักมาแทนความเหงา